ปัญหาหลักๆของสายยางพร้อมหัวฝักบัวแบบนี้คือเวลาเราติดตั้งแล้วมันติดตั้งได้ไม่แน่นแต่ตัวนี้ที่เอามาคือระบบล็อกเขาแน่นมากตัวล็อกสายยางเข้ากับหัวฝักบัวแบบนี้แน่นจริงเวลาเราเอาไปใช้งานน้ำไม่มีรั่วซึมและที่ชอบเลยคือหัวฝักบัวตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนหัวได้เราแค่หมุนหัวเราก็สามารถปรับตั้งแรงดันน้ำได้แล้วจะทำเป็นหัว 2,000 รูแบบนี้ก็ได้จะเอาไปรดน้ำต้นไม้หรือจะไปล้างรถก็ง่ายสะดวกสบายแล้วถ้าใครกดไปวันนี้จะได้ไปครบชุดแบบนี้เลยก็จะมีตัวล็อกสายยางให้แต่ละตัวแล้วก็มีหัวฝักบัวแบบนี้มีตัวกิฟมาให้นะไว้สำหรับรัดสายยางแล้วก็มีตัวล็อกก๊อกน้ำให้ด้วยและที่ชอบหลักๆคือตัวสายยางเนี่ยมันจะเป็นหนาๆแบบนี้เป็นสายยางขนาด4หุ่นหนา2ชั้นเวลามีรถเหยียบหรือว่ามันพับสายมันก็จะไม่แตกง่ายมันก็จะคืนรูปอัตโนมัติได้ประมาณนี้เลยได้อุปกรณ์ไปครบเซตลองไปกดเลือกดูนะเขามีความยาวมาให้เลือกด้วยกดไม่ทันวันนี้น่าเสียดายมากจริงๆพิกัดปักไว้ที่ตะกร้ารีบไปกดก่อนของจะหมด